เนี่ยแหละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นสถานการณ์ลำน้ำมูลที่ไหลผ่านอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะน้ำเนี่ยลดต่ำลงกว่าทุกปีจนมองเห็นต่อหม้อสะพานเนี่ยโผล่ขึ้นมาถือเป็นสัญญาณภัยแล้งตั้งแต่ต้นปีค่ะชาวบ้านบอกแบบนั้นจากปริมาณน้ำมูลที่ลดต่ำลงดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้เกษตรกรบ้านท่าเรือหมู่ 7ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกตอนนี้ต้องชะลอการเลี้ยงปลาในกระชังค่ะเพราะว่ากังวลว่าปริมาณน้ำจะน้อยแล้วไม่ไหลเวียนทำให้เกิดกรดแก๊สแล้วทำให้ปลาน็อกน้ำตายเกษตรกรบ้านท่าเรือส่วนใหญ่ทำอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็จับปลาขายมานานแล้วนะคะทำกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย30 ครัวเรือนปัจจุบันลดลงเหลือไม่ถึง5 รายแล้วค่ะโดยลดปริมาณปลาลงด้วยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงมากตอนนี้ลดลงเท่าตัวเพื่อลดความเสี่ยงจากการขาดทุนนะคะทางด้านนายเกตเยี่ยมรำค่ะเป็นเกษตรกรบ้านท่าเรือบอกว่าที่ผ่านมาน้ำในลำน้ำมูลจะลดระดับลงประมาณเดือนกุมภาพันธ์แต่ปีนี้ปริมาณน้ำลดเร็วกว่าปกติค่ะซึ่งเป็นสัญญาณว่าปีนี้อาจจะเกิดปัญหาภัยแล้งกันตั้งแต่ต้นปีซึ่งจะส่งผลกระทบกับเกษตรกรที่เลี้ยงอาชีพปลาในกระชังขายรวมถึงเกษตรกรที่อาศัยน้ำในลำน้ำมูลทำการเกษตรด้วยจากปริมาณน้ำมูลที่ลดต่ำลงเกษตรกรจึงชะลอเลี้ยงปลาในกระชังนะคะเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขาดทุนซึ่งที่ผ่านมาค่ะเกษตรกรก็เพิ่งจะเผชิญปัญหาภัยแล้งติดต่อกันมาหลายปีจึงอยากให้หน่วยงานภาครัฐเร่งดำเนินการก่อสร้างฝายหรือว่าเขื่อนเพื่อเก็บน้ำมูลไว้ใช้ให้กับเกษตรกรรวมทั้งให้ประชาชนในพื้นที่ได้อุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีด้วยค่ะ